เราใช้ภาษากันอยู่ทุกวันเลยนะครับแต่เคยลองหยุดคิดกันดูไหมครับว่าเฮ้ยสิ่งที่เราทำกันอยู่ทุกวันจนเป็นเรื่องปกติเนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นปรากฏการณ์ที่มหัศจรรย์ขนาดไหนคือมันเป็นสิ่งที่เราทำได้โดยอัตโนมัติเลยแต่พอมาคิดดูดีๆแล้วมันกลับเต็มไปด้วยปริศนาที่น่าทึ่งมากครับนี่แหละครับคำถามสำคัญของเราในวันนี้ไอ้แค่รอยหมึกบนกระดาษ หรือเสียงที่ลอยๆอยู่ในอากาศเนี่ยมันกลายมาเป็นความหมายที่เล่าเรื่องราวต่างๆได้ยังไงกัน วันนี้เราจะมาลองแกะรอยปริศนานี้กันดูครับเพื่อให้เห็นภาพปัญหานี้ชัดขึ้นนะครับลองนึกภาพตามกันดูสมมุติว่ามีทีมนักโบราณคดีทีมหนึ่งกำลังสำรวจพื้นที่แล้วก็ไปเจอถ้ำโบราณเข้า พอเข้าไปในถ้ำเนี่ยสิ่งที่เจอตอนแรกก็ดูเหมือนจะเป็นแค่ร่องรอยธรรมดานะครับเป็นแค่รอยขีดเขียนสีดำๆบนผนังหินก็แค่นั้นเองไม่มีอะไรมากไปกว่านั้นแต่แล้วสัญชาตญาณของพวกเขาก็บอกทันทีเลยครับว่ารอยพวกนี้มันไม่ธรรมดา มันไม่ได้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแน่ๆนี่คือสิ่งที่ใครสักคนจงใจสร้างขึ้นมาเพื่อจะสื่อสารอะไรบางอย่างและจังหวะที่เรากระโดดจากรอยขีดเขียนที่เป็นของที่จับต้องได้ไปสู่ความหมายที่เป็นนามธรรมเนี่ยแหละครับนี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลยจากเรื่องในถ้ำเมื่อกี้นี้มันก็พาเรามาสู่คำถามใหญ่ทางปรัชญาเลยครับว่าตกลงแล้วอะไรคือสะพานที่เชื่อมโลกของวัตถุที่เราจับต้องได้กับโลกของความคิดที่อยู่ในหัวของเราเอาละครับก่อนที่เราจะไปไล่ล่าหาตัวความหมายกันเนี่ยเรามาทำความรู้จักกับตัวภาษาของมนุษย์กันก่อนดีกว่าว่ามันมีคุณสมบัติอะไรที่เจ๋งๆซ่อนอยู่บ้างที่ทำให้มันไม่เหมือนกับการสื่อสารของสิ่งมีชีวิตอื่นๆเลยโอเคครับมาดูกันเลยพลังพิเศษ6อย่างของภาษาอย่างแรกเลยคือความเป็นนามธรรมครับคือมันทำให้เราพูดถึงไอเดียกว้างๆได้ไม่ใช่แค่ของที่อยู่ตรงหน้าต่อมาคือผลิตภาพเจ๋งไหมครับคือเรามีคำศัพท์กับไวยากรณ์จำกัดแต่สร้างประโยคใหม่ๆได้ไม่สิ้นสุดเลยข้อที่3คือความเป็นสมมุติอันนี้หมายความว่าคำว่าหมามันไม่ได้มีอะไรเชื่อมโยงกับตัวหมาจริงๆนะครับเราแค่ตกลงกันว่าจะเรียกมันแบบนี้นอกจากนี้ภาษายังมีความเป็นอิสระจากสิ่งเร้าแล้วก็สื่อกลางด้วยคือเราไม่ได้พูดเพราะโดนกระตุ้นอย่างเดียวแล้วจะพูดจะเขียนจะอัดเสียงความหมายมันก็ยังเหมือนเดิมและข้อสุดท้ายที่ผมว่าทรงพลังที่สุดเลยก็คือมันสามารถพาเราข้ามเวลาได้ใช้อธิบายเรื่องในอดีตวางแผนอนาคตหรือแม้แต่เล่าเรื่องที่ไม่มีอยู่จริงก็ได้ครับพอเรารู้แล้วว่าภาษามันทรงพลังขนาดไหนทีเนี้ยก็ได้เวลาเปิดแฟ้มสืบสวนกันอย่างเป็นทางการแล้วล่ะครับเราจะมาตามหาว่าเจ้าความหมายที่เราพูดถึงกันเนี่ยตัวตนจริงๆของมันอยู่ที่ไหนกันแน่คำถามตั้งต้นของเราก็คือตกลงแล้วความหมายมันคืออะไรกันแน่แล้วเราจะไปหามันได้จากที่ไหนซึ่งคำถามนี้นะครับนักปรัชญาถกเถียงกันมาเป็นร้อยปีแล้ววันนี้เราจะมาลองสวมบทนักสืบตามรอยทฤษฎีหลักๆกันดูครับเอาละครับมาเริ่มกันที่ผู้ต้องสงสัยรายแรกเลยทฤษฎีนี้เป็นอะไรที่เบสิกมากๆแล้วก็ตรงไปตรงมาที่สุดนั่นก็คือความหมายมันอยู่ในวัตถุที่อยู่ในโลกรอบตัวเรานี่แหละครับทฤษฎีนี้เขาบอกว่าความหมายของคำสักคำเนี่ยมันก็คือของสิ่งนั้นจริงๆที่คำนั้นชี้ไปถึงง่ายๆเลยใช่ไหมครับยกตัวอย่างง่ายๆเลยครับถ้าเราพูดคำว่าแก้วความหมายของมันก็คือแก้วน้ำจริงๆที่เราจับต้องได้ใบนั้นแหละครับตรงๆแบบนี้เลยไม่มีอะไรซับซ้อนแต่แป๊บเดียวก็เจอปัญหาแล้วครับแล้วถ้าเราพูดคำว่ามังกรล่ะคำนี้มันไปชี้ถึงวัตถุชิ้นไหนในโลกแห่งความจริงหรอครับไม่มีใช่ไหมล่ะปัญหามันยิ่งหนักข้อขึ้นไปอีกนะครับเมื่อเราพูดถึงคำที่เป็นนามธรรมมากๆอย่างเช่นความยุติธรรมหรือประชาธิปไตยคำพวกนี้เราหาวัตถุอะไรในโลกมาเป็นตัวแทนของมันไม่ได้เลยดูท่าว่าผู้ต้องสงสัยคนแรกของเรานี่น่าจะมีปัญหาซะแล้วนะครับการบอกว่าความหมายอยู่ในโลกภายนอกเนี่ยมันใช้ไม่ได้กับทุกคำจริงๆเอาละในเมื่อโลกภายนอกมันไม่ใช่คำตอบงั้นเราลองเปลี่ยนทิศทางกันดูไปดูผู้ต้องสงสัยรายต่อไปที่บอกว่าความหมายน่ะมันอยู่ในโลกภายในใจของเราต่างหากครับในเมื่อการหาความหมายจากโลกภายนอกมันไม่เวิร์กบางทีคำตอบทั้งหมดอาจจะซ่อนอยู่ในหัวของเรานี่เองก็ได้ทฤษฎีนี้เลยเสนอว่าความหมายเนี่ยไม่ใช่วัตถุข้างนอกหรอกครับแต่เป็นภาพในใจหรือไอเดียที่คำนั้นมันจุดประกายขึ้นมาในความคิดของเราโอ้โหทฤษฎีนี้ดูดีเลยนะครับเพราะมันแก้ปัญหาเรื่องมังกรของผู้ต้องสงสัยคนแรกได้ทันทีเลยเราพูดถึงมังกรได้เข้าใจความหมายของมันได้ก็เพราะเรามีภาพของมังกรอยู่ในหัวไงครับถึงแม้ว่าในโลกจริงจะไม่มีสักตัวก็ตาม
แต่ทฤษฎีนี้ก็หนีไม่พ้นปัญหาเดิมๆครับแล้วคำที่เป็นนามธรรมล่ะภาพในใจของคำว่าความงามหน้าตาเป็นยังไงแล้วภาพในใจของความจริงล่ะครับมันเป็นภาพเดียวกันสำหรับทุกคนหรือเปล่าและนี่น่าจะเป็นปัญหาที่ใหญ่ที่สุดเลยครับถ้าความหมายมันเป็นแค่ภาพส่วนตัวในหัวของแต่ละคนเนี่ยแล้วเราจะสื่อสารกันรู้เรื่องได้ยังไงถ้าผมพูดว่าหมาและนึกถึงพุดเดิลแต่คนฟังนึกถึงบูลด็อกเราจะแน่ใจได้ยังไงว่าเรากำลังพูดถึงสิ่งเดียวกันการสื่อสารมันก็คงจะวุ่นวายน่าดูเลยและนี่คือหมัดน็อกเลยครับลองนึกถึงคำว่ารูป 1,000 เหลี่ยมดูสิครับเราทุกคนเข้าใจความหมายของมันนะรู้ว่ามันคือรูปที่มี 1,000 ด้านแต่มีใครสามารถนึกภาพมันออกมาในหัวได้เป๊ะๆไหมครับคงไม่มีทางนี่นะครับคือหลักฐานที่ชี้ว่าความเข้าใจหรือความหมายเนี่ยมันเกิดขึ้นได้โดยไม่จำเป็นต้องมีภาพในใจเสมอไปมาถึงตรงนี้การสืบสวนของเราก็เหมือนจะเจอทางตันนะครับผู้ต้องสงสัยคนสำคัญทั้ง2 รายของเราทั้งวัตถุและความคิดต่างก็มีจุดอ่อนที่หักล้างได้ทำให้คดีนี้ยังคงเป็นปริศนาที่ยังไม่มีคำตอบสุดท้ายมีคำพูดหนึ่งของตัวละครฮัมตี้ดัมตี้จากเรื่องอลิซในแดนมหัศจรรย์ที่ผมว่ามันสะท้อนปัญหานี้ได้ดีมากๆเลยครับเขาบอกว่าเมื่อฉันใช้คำสักคำหนึ่งมันจะมีความหมายตรงตามที่ฉันเลือกให้มันมีความหมายไม่มากและไม่น้อยไปกว่านั้นคำพูดนี้มันบอกเป็นในนะครับว่าหรือบางทีความหมายอาจจะไม่ได้อยู่ในวัตถุหรือความคิดแต่อยู่ที่ข้อตกลงร่วมกันหรือวิธีการใช้งานของคนในสังคมต่างหากสุดท้ายการเดินทางของเราในวันนี้ก็จบลงด้วยคำถามที่อาจจะใหญ่กว่าตอนที่เราเริ่มต้นซะอีกถ้าความหมายมันไม่ได้อยู่ในโลกภายนอกและมันก็ไม่ได้อยู่แค่ในหัวของเราแล้วตกลงมันอยู่ที่ไหนกันแน่นี่ไม่ใช่แค่ปัญหาเล่นๆในทางปรัชญานะครับแต่มันเป็นเรื่องที่ส่งผลกระทบต่อทุกอย่างในชีวิตเราเลยตั้งแต่เรื่องง่ายๆอย่างการที่เราเข้าใจกันผิดไปจนถึงเรื่องใหญ่ๆอย่างการร่างกฎหมายหรือแม้กระทั่งการสร้างความจริงร่วมกันในสังคมของเราปริศนาข้อนี้มันซ่อนอยู่ในการสนทนาของเราทุกๆคำพูดและรอให้เราคบคิดกันต่อไปครับ